เออร่างนี้มันจะขึงขังหน่อยมันจะมีอะไรในตัวเยอะหน่อยกลัวใช่นี่เหมือนเปียบเนี่ยเหมือนเปียบนี่ไอ้นี่มองกล้องหน่อยกลัววะเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกเจ้าต้องทำใจให้ชินเหมือนเช่นข้ายังชินกับดำดงเดยแค่เป็นลูกหมีมันไม่สะเทือนเจ้าหรอกร่างนี้มันก็จะขึงขังหน่อย